Repetition is the key to language learning. Practice for just 10 minutes every day until the words and phrases become second nature to you. Keep repeating after me. At the laundry shop, dialogue with pronunciation and tones. Laundry shop. I'd like to leave my laundry, please. ขอฝากซักผ้าหน่อยครับ ขอฝากซักผ้าหน่อยครับ I'd like to leave my laundry, please. ขอฝากซักผ้าหน่อยครับ Sure. How many pieces are there? ได้เลยค่ะ มีกี่ชิ้นคะ ได้เลยค่ะ มีกี่ชิ้นคะ Sure. How many pieces are there? ได้เลยค่ะ มีกี่ชิ้นคะ Can you iron them as well? รีดผ้าให้ด้วยได้ไหมครับ รีดผ้าให้ด้วยได้ไหมครับ Can you iron them as well? รีดผ้าให้ด้วยได้ไหมครับ Can you fold them and deliver them to my condo? พับผ้าแล้วส่งที่คอนโดได้ไหมครับ พับผ้าแล้วส่งที่คอนโดได้ไหมครับ Can you fold them and deliver them to my condo? พับผ้าแล้วส่งที่คอนโดได้ไหมครับ Yes, but there is an extra delivery fee. ได้ค่ะ มีค่าส่งเพิ่มนะคะ ได้ค่ะ มีค่าส่งเพิ่มนะคะ Yes, but there is an extra delivery fee. ได้ค่ะ มีค่าส่งเพิ่มนะคะ What time can I come to pick them up? ผ้ามารับได้กี่โมงครับ ผ้ามารับได้กี่โมงครับ What time can I come to pick them up? ผ้ามารับได้กี่โมงครับ Tomorrow at 2 p.m. is fine. พรุ่งนี้บ่ายสองได้เลยค่ะ พรุ่งนี้บ่ายสองได้เลยค่ะ Tomorrow at 2 p.m. is fine. พรุ่งนี้บ่ายสองได้เลยค่ะ How much is it in total? ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ How much is it in total? ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ Okay, I'll come pick them up tomorrow. โอเคครับ เดี๋ยวมารับพรุ่งนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมารับพรุ่งนี้นะครับ Okay, I'll come pick them up tomorrow. โอเคครับ เดี๋ยวมารับพรุ่งนี้นะครับ Self-service coin laundry. How do I use this machine? เครื่องนี้ใช้ยังไงครับ เครื่องนี้ใช้ยังไงครับ How do I use this machine? เครื่องนี้ใช้ยังไงครับ Put the clothes in insert coins. ใส่ผ้าหยอดเหรียญ ใส่ผ้าหยอดเหรียญ Put the clothes in insert coins. ใส่ผ้าหยอดเหรียญ And press this button. แล้วกดปุ่มนี้ค่ะ แล้วกดปุ่มนี้ค่ะ And press this button. แล้วกดปุ่มนี้ค่ะ How much per wash? สักครั้งละกี่บาทครับ สักครั้งละกี่บาทครับ How much per wash? สักครั้งละกี่บาทครับ It's 40 baht per wash. สัก40 บาทค่ะ สัก40 บาทค่ะ It's 40 baht per wash. สัก40 บาทค่ะ How long does it take? ใช้เวลากี่นาทีครับ ใช้เวลากี่นาทีครับ How long does it take? ใช้เวลากี่นาทีครับ About 30 minutes. ประมาณ30 นาทีค่ะ ประมาณ30 นาทีค่ะ About 30 minutes. ประมาณ30 นาทีค่ะ
Can you wash them for me? น้องช่วยซักให้ได้ไหมครับ น้องช่วยซักให้ได้ไหมครับ Can you wash them for me? น้องช่วยซักให้ได้ไหมครับ Yes, but there's an extra service fee. ได้ค่ะ แต่มีค่าบริการเพิ่มนะคะ ได้ค่ะ แต่มีค่าบริการเพิ่มนะคะ Yes, but there's an extra service fee. ได้ค่ะ แต่มีค่าบริการเพิ่มนะคะ Then please wash, dry, and fold them. งั้นฝากซักอบแล้วก็พับให้เลยครับ งั้นฝากซักอบแล้วก็พับให้เลยครับ Then please wash, dry, and fold them. งั้นฝากซักอบแล้วก็พับให้เลยครับ Sure, I'll take care of it. ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ Sure, I'll take care of it. ได้เลยค่ะ เดี๋ยวจัดการให้ What time can I pick them up? กี่โมงมารับได้ครับ กี่โมงมารับได้ครับ What time can I pick them up? กี่โมงมารับได้ครับ In about 1 hour. อีกประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ อีกประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ In about 1 hour. อีกประมาณ1 ชั่วโมงค่ะ Laundry service to pick up clothes from your condo and deliver them back. Can you pick up clothes at my condo? มารับผ้าที่คอนโดได้ไหมครับ มารับผ้าที่คอนโดได้ไหมครับ Can you pick up clothes at my condo? มารับผ้าที่คอนโดได้ไหมครับ Yes. ได้ค่ะ ได้ค่ะ Yes. ได้ค่ะ But there's a small extra fee for pickup and delivery. คิดค่ารับส่งเพิ่มนิดหน่อยนะคะ คิดค่ารับส่งเพิ่มนิดหน่อยนะคะ But there's a small extra fee for pickup and delivery. คิดค่ารับส่งเพิ่มนิดหน่อยนะคะ About how many days does it take? ใช้เวลาประมาณกี่วันครับ ใช้เวลาประมาณกี่วันครับ About how many days does it take? ใช้เวลาประมาณกี่วันครับ About 2 to 3 days. ประมาณ2-3 วันค่ะ ประมาณ2-3 วันค่ะ About 2 to 3 days. ประมาณ2-3 วันค่ะ Does this include ironing? ราคานี้รวมรีดผ้าไหมครับ ราคานี้รวมรีดผ้าไหมครับ Does this include ironing? ราคานี้รวมรีดผ้าไหมครับ Yes. รวมค่ะ รวมค่ะ Yes. รวมค่ะ Shirts will be ironed neatly. ถ้าเสื้อเชิ้ตจะรีดให้เรียบร้อยเลย ถ้าเสื้อเชิ้ตจะรีดให้เรียบร้อยเลย Shirts will be ironed neatly. ถ้าเสื้อเชิ้ตจะรีดให้เรียบร้อยเลย At the laundry shop, dialogue with pronunciation and tones.